อยู่กับพี่ชายที่เคารพรักครับแล้วก็บรรดาเดอะแก๊งรวมกันมันกว่า แก๊งเราอยู่ไม่ยากถ้านายตื่นเช้ามันไม่บรรยังเลยมาถึงแม่งเส้นนี้นะครับเริ่มคือแขนนี้ทั้งแขนเนี่ยจริงๆแล้วคือมิสเตอร์การ์ตูน อ๋อนี่มิสเตอร์การ์ตูนเป็นคนทำให้ แขน มาถึงลายนี้เช่นเดียวกันไปถึงถิ่นเลย ต้องบอกภรรยาไหมครับพี่ ผมบอกไม่ได้ขออนุญาต ผมกลัวมันเจ็บครับ แต่ผมไม่เคยคิดว่าจะสักกับเข้ากับร่างกายผมเลยนะ ไม่เคยคิดเลยเหรอฮะ ใช่ครับ ผมบอกเลยเป็นผู้บริหารที่มันมากๆเลยสวัสดีครับชาวทัทูบรัตเตอร์สักแต่พูดวันนี้นี่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับพี่ใหญ่ที่ผมเคารพรักมากๆพี่ใหญ่ท่านนี้เองเนี่ยนะครับก็คือพี่นิดหน่อยนะฮะจุตินันท์พิรมภักดีนะครับท่านเป็นผู้บริหารนะครับของสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับท่านเองเป็นประมุขพาราลิมปิกไทยแล้วก็ความรักของท่านนะฮะท่านรักมอเตอร์ไซค์ท่านรักกีฬานะฮะและก็ท่านก็รักรอยสักวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปรู้จักตัวตนของพี่นิดหน่อยอยู่กับพี่ชายที่เคารพรักครับพี่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับผมแล้วก็บรรดาเดอะแก๊งรวมกันมันกว่า แก๊งเราอยู่ไม่ยากถ้านายตื่นเช้า โอ้ยผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมขับขี่กับแก๊งพี่เนี่ยถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะมีโอกาสได้ร่วมแจมกันนะครับผมแล้วก็นี่ก็หนึ่งในเฮียชัยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ คือเฮียชัยเนี่ยต้องบอกว่าเฮียชัยเป็นคนหนึ่งที่มีรอยสักเยอะเลยทีเดียว ผมขออนุญาตนี้ผมขอคุยเรื่องของรอยสักก่อนเลยนะฮะเนื่องจากรายการเราเนี่ยเป็นรายการเกี่ยวกับรอยสักที่หน่อยสักเยอะมากเลยนะพี่ ไม่รู้เลยพอดีอายุเยอะมันก็เลยพอกมาเรื่อย ไปเรื่อย สะท้อนความแก่ นี่ผมต้องไปถามพี่ว่าครั้งแรกเลยอ่ะที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีรอยสักตอนนั้นเนี่ยไม่ทราบว่าเหตุการณ์เป็นไงครับพี่ ก็จริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยก็ชื่นชมพอดีผมโตมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ครับ ผมชื่นชมวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาตลอดแล้วสุดท้ายช่วงที่ไปเรียนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็ได้เข้าลึกเลยถึงคาราเต้ญี่ปุ่นโชโดกันคาราเต้วิถีชีวิตของการต่อสู้ยูบูโดแน่นอนมันคงไม่พูดถึงเรื่องรอยสักหรืออะไรของญี่ปุ่นไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็เลยแบบก็ผูกพันกับเรื่องของรอยสักมาตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วนะครับแต่จริงๆส่วนตัวเนี่ยก็ไม่กล้าเพราะว่าจากการที่เรามีความรับผิดชอบด้วยครอบครัวด้วยธุรกิจเนี่ยถ้าเผื่อตอนนั้นเรากลับมาจากนอกหนุ่มๆเลยเนี่ยแล้วมีรอยสักเข้ามาเนี่ยในการที่เราอาจจะเป็นที่ยอมรับของเวลาเราไปติดต่องานติดต่อธนาคารโดยเฉพาะผมดูแลเรื่องของสายธนาคารการเงินนะครับซึ่งณจุดนั้นเนี่ยย้อนกลับไป40 ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับมากขนาดนี้ใช่ไหมก็เลยแบบก็ตัวเองก็ห้ามใจไม่สักพอเริ่ม40เนี่ยเพราะผมคิดว่าณจุดนั้นผมสร้างสถานะตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคนรู้แล้วผมมีความสามารถในการทำงานนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ฉะนั้นเรื่องการที่เราจะมีสักหรืออะไรซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยก็คิดว่ามันไม่ควรจะเป็นประเด็นที่จะไปกระทบภาพลักษณ์ขององค์กรหรือการทำงานของผมนั่นแหละอันแรกเลยเนี่ยก็คิดอยู่นานมากกว่าจะได้ลายแรกที่บอกแล้วตอนแรกก็ไม่คิดเลยว่าจะสักต่อลายหนึ่งที่ผมอยากสักมากเลยคือเป็นโลโก้ของตัวบริษัทบุญรอดคุณปู่ผมพญาพิรมภักดีเนี่ยท่านเกิดปีวอกถึงแม้คนจะไม่ค่อยรู้บริษัทบุญรอดนึกว่าโลโก้คือสิงห์นี่เป็นโลโก้ของเบียร์ผลิตภัณฑ์โลโก้ของบริษัทคือหนุมานคาบสอนอยากมากแต่ว่ามีหลายคนทักว่าความที่เป็นหนุมานเนี่ยชอบกระโดดโลดเต้นพอจะรู้จักผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะแอคทีฟครับพี่เล่นกีฬามาเยอะชอบ outdoor ใช่ไหมตั้งแต่เด็กจะเป็นสกีสโนว์น้ำแข็งเล่นไอซ์ฮอกกี้ดำน้ำขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนมาขี่พวกนี้คือเมื่อก่อนนี่ขี่วิบากชอบขี่ออฟโรดคือเขาก็บอกอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะมีคนทักว่าหนุมานเดี๋ยวเต้นทั้งวันเลยนะตีลังกาอยู่ด้วย ตีลังกาด้วยอะไรด้วยครับพี่ก็ยังคิดอย่างที่บอกคิดมานานสุดท้ายผม
สักเป็นตัวภาษาจีนคำเล็กๆเหมือนเอกเนี่ยผมเริ่มด้วยอันนี้ก่อน ขออนุญาตครับพี่ แค่นี้เองซี่ซึ่งเป็นภาษาจีน แปลว่า สิงห์ เริ่มจากตรงนี้ที่แปลว่าสิงห์เนี่ยนะครับ เออ แล้วเสร็จปุ๊บพี่มางานนี้ต่อเลยหรือเปล่า ไม่ พี่ ครับ ก็จะเป็นตีกรอบมันจะเหมือนดาบก็เปิดดูดีๆ มันจะเหมือนดาบ อ๋อใช่ใช่ มันจะเหมือนดาบตีกรอบด้วยดาบก่อน อ๋อ แล้วตอนหลังถึงได้มีมังกรมาคับอีกที อ่า ก็เลยพันค่อนข้างจะธีมเดียวกันคือออกไปทางเอเชียจีน ไอ้ลายนี้จุกรูหว่องเป็นคนทำให้หรือเปล่าครับพี่ ใช่ แต่คนเขียนเนี่ยไม่ใช่ครับ แล้วคือตัวผมเองเนี่ยลายแรก ๆ เลยก็สักกับอันนี้ลายแรกในชีวิตเนี่ยก็จุกรูหว่อง แล้วก็จุกรูหว่องมาโดยตลอด ใช่ จนกระทั่งไปต่างประเทศ แล้วก็จุกรูเขาก็เลิกสักไปละแล้วตอนนั้นเนี่ยจุกรูก็คือไม่สักใครเลย สักแต่พี่นิดหน่อย จริงๆ แล้วก็ไปสักที่บ้านพี่นิดหน่อยด้วยงั้นเดี๋ยวเรามาดูรอยต่อไปของพี่ ทางด้านนี้เลย อันนี้ ทางด้านนี้จริง ครับ ๆนี่มันเริ่มด้วยอันนี้ด้วย อืม อันนี้ถ้าเผื่อรู้จัก สุริย คือ ครับ สุริยไทย ครับ คือตอนนั้นเนี่ยพอผมจะเริ่มขยายไปมากๆเนี่ยภรรยาผมเขาก็บอกว่าพอดีภรรยาผมเขาแบบคนโบราณนิดหนึ่ง โอ้โห เขาบอก ครับพี่ คนสมัยก่อนเนี่ยจะบอกว่าคนที่สักเนี่ยไม่ใช่ทาสก็ขี้คุก คือต้องยอมรับว่าภรรยาพี่หน่อยก็คือเป็นทั้งหญิงเลย ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่ทราบว่าที่เราจะมีรอยสักต้องบอกภรรยาไหมครับพี่ ผมบอกไม่ได้ขออนุญาตแค่บอกว่าแค่บอกว่า เน้นย้ำเราไม่ได้ขออนุญาตนะครับพี่เราแค่บอกให้เฉยๆครับพี่ สักอะจบ ครับ เข้าใจแต่เขาก็เคยทักนะอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็บอกอันแรกเล็กๆก็ไม่ว่ากันใช่ไหม ครับพี่ พอตอนหลังเขาก็เลยบอกฉันอยากสักอีก อืม สักอะไรก็เลยบอกเนี่ยสักอันนี้คือเขาปฏิเสธไม่ได้แล้วเพราะมันโลโก้เขา อ่า นี่คือตัวเขาใช่ไหมก็เลยบอ ค ก รับ นี่เห็นไหมฉันสักเพื่อเธอ อ่า คือไทยอยู่แล้วใช่ไหมจบ ผมมาข้างล่าง จริง ๆ แล้วมี ครับ ไปข้างหลังก่อน อ๋อ ผมมีชื่อลูกสาวโอเคตอนนั้นพอแค่ว่าสักสิ่งที่เราอยากได้ ให้เกียรติภรรยาเรียวไทยก็ผมก็มันก็ลายก็เท่ใช่ไหม ครับผม แล้วก็นึกถึงครอบครัวผมจะคิดอยู่ตลอดเวลาผมจะพยายามสักกับอะไรที่เราต้องมั่นใจจริง อืม ๆเหมือนผมก็จะเดี๋ยวมีเรื่องสอนลูกด้วยแต่ว่า ก็เลยสักชื่อลูกสาวคนโตก็จะอยู่บนนี้ตันนะชื่อจะอยู่บนนี้ แล้วพอสักคนนี้เสร็จพอลูกสาวคนที่สองก็เลยสักข้างหลังนี่ ครับผม นะครับคนละฟอนต์เลยผมเนี่ย ครับ ก็ไล่ไปเรื่อย ครับ ๆตอนหลังผมก็ลูกสาว2 คนเสร็จแล้วก็มาถึงลูกชาย คือแขนนี่ทั้งแขนเนี่ยจริง ๆ แล้วคือมิสเตอร์การ์ตูน อ๋อนี่พี่สการ์ตูนเป็นคนทำให้ ทั้งแขน อ๋อ ทั้งแขนคือแต่ว่าผมก็ให้ต้นเขาช่วยหาผมอาจารย์อะไรไม่รู้เหมือนกันในวังอีกเหมือนกัน ผมบอกว่าผมอยากได้ชื่อลูกชาย อืม แต่อยากได้ฟอนต์สวยๆ ครับ เขาก็เขียนมาให้แล้วผมก็ติดไปตอนนั้นไปเอาเองไปถึงไอ้การ์ตูนก็บอกเฮ้ยโอเคคือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว อันนี้คือพี่ไปสักที่เอา ไปสัก เอ ที่ งตอนไปอ๋อครับ นะเริ่มตี 1แต่การ์ตูนนี่แบบไม่เหมือนจุกูไอ้ตรงข้างเลย ครับ คือมันเร็วมาก มัน จับ ไม่ เร็วมาก มัน เลย ยับมันยางเลยมาถึงแม่งเส้นนี้นะครับ เริ่มแบบอะไรวะแป๊บเดียวชั่วโมงเสร็จลายนี้นะแล้วก็เติมสีตอนนั้นแค่ตรงนี้ก่อน ครับพี่ มันก็ผมก็บอกเอาฟอนต์ไปมันก็กับพี่มันก็ทำตามฟอนต์แล้วน้องนั้นมันก็เติมออกมา อืม ครับแล้วจากนั้นต่อผมก็บอกลูกชายผมเกิดปีม้า ทั้งหมดนี่แขนด้านตรงเนี้ยการ์ตูนคนเดียวก็เลยเป็นม้านะครับตอนนั้นก็ยังว่างช่วงนี้อยู่ อืม ก็จะเป็นช่วงนี้คอนสลีฟแล้วพอเมื่อสัก5-6 ปีที่แล้วคุณพ่อผมเสีย ครับพี่ ก็เลยตอนนั้นก็เลยเอาลายเซ็นท่านมา ครับ ก็ใส่ก็ให้แบบเนี่ยเอาลายเซ็นไปถึงไอ้การ์ตูนมาก็ให้สักแล้วพอเซ็นพ่อเสร็จก่อนแล้วนั้นแม่ไม่เสียก็เลยงั้นของแม่มาต่ออ ม ก็เลยนี่ก็เรียกว่าครบ เป็นของครอบครัวจริง ครับ ๆ แล้วก็นี่คือมิสเตอร์การ์ตูนเป็นคน อันนี้ด้าน จัด นี้ หมดเลย การ์ตูนหมด นี่ผมถามนิดนึงว่าพี่มีความรู้สึกไงความรู้สึกของช่างอะนะฮะพี่ว่าเอ๊ะความเป็นช่างของเมืองนอกเนี่ยอย่างมิสเตอร์การ์ตูนที่ติดท็อปของโลกเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับช่างของไทยเนี่ยการทำงานหรือความรู้สึกเวลาเราไปสักมันต่างกันไหมครับพี่ ผมว่าในความเป็นศิลปินไม่ต่างนะ สุดท้ายไม่ได้สักก็คือชอบสเก็ตบุ๊ก มาถึงลายนี้เช่นเดียวกัน อันนี้ ไปถึงถิ่นเลย ครับอันนี้ไปฟิจิพอดี ครับผม บริษัทในเครือเราเนี่ยเราทำธุรกิจโรงแรม ครับ เราไปซื้อ2 โรงแรมที่ฟิจิ อืม เมื่อ 2 ปี 3 ปีที่แล้วผมไปครั้งแรกเนี่ยก็สัมผัสกับคนชาวเกาะก็พูดคุยจริงๆเป็นคนต้องยอมรับว่าคนฟิจิเป็นคนที่แบบน่ารักมาก ครับ กันเองชาวเกาะจริงๆอ่ะคือกันเองอ่ะไม่มีอะไรเลย แล้วผมก็เห็นลายแล้วตอนนั้นก็จะบอกอยากสักมันก็บอกโอ้โหเพราะตอนนั้นอยู่เกาะก็บอกเฮ้ยติดต่อไม่ได้แบบปีหน้าอยู่มาสิก็เลยปีก่อนพอไปก็บอกเขาล่วงหน้าเขาก็ไปจัดมาให้ไอ้คนนี้ก็ดังแต่ว่าอยู่อีกเกาะไหนก็ไม่รู้คือ ครับ เดินทางก็จะมาตอนแรกมันนัดผมไว้ประมาณบ่าย5 โมง ครับ
กว่ามันจะมาถึงเกาะผม5 ทุ่มอะ คือใช้เครื่อง คือเขาถามก่อน อ่า เขาถามว่าอยากจะสักแบบไหน ครับ traditional เลย traditional คืออะไรฟันปลาฉลาม ต่อไอ้ไม้แล้วก็เคาะเอา ครับ แต่บอกผมไม่ไหวว่ะก็เคยเข็มธรรมดา โอเค แต่เขาก็ทำให้ได้นะก็ไปแล้ววันนั้นอันนี้ฟรีแฮนด์จริงๆเขาก็ถามว่าต้องการความหมายถามว่ามีความหมายแบบอย่างเงี้ยเฮ้ยมีหมดนะ ทุกอย่างในนี้ ทุกอย่างในนี้ ไม่ทราบ ก็จะมีเลย พอ ตอนนั้นที่ พอ ผม จำได้ไหมครับมีอะไรบ้างครับ ที่ ผม ผมต้องการเรื่องครอบครัวเข้มแข็งของการพีซูหรืออะไรเนี่ยประมาณอย่างนั้นอะ3 อย่าง แล้วคือดีไซน์กันสดๆเลยอะครับ เดี๋ยวนั้นเลย คือเขาถามพี่อยากได้อะไรพี่ก็บอกเขาไป ผมอยากได้ธีมอะไรแล้ว ครับ ก็บอกแล้วเขาก็ทำ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหสักเร็วมากเลย แล้วก็เฮียนี่ อันนี้ เฮีย 2 รอบ อันนี้2 รอบเฮียนี่สักกี่ชั่วโมงคะเนี่ย ทั้งหมดเหรอ ครับ ครั้งแรก8น่าประมาณ16 ชั่วโมง โอ้โหแล้วทำไมลายเฮียนี่สู้ลายพี่นิดหน่อย2 ชั่วโมงไม่ได้เลยครับเฮีย เฮียไปสักพี่หน่อยแกสัก3 ชั่วโมงไม่ สักเสร็จแล้วก็ขอเบรกก่อน มีครั้งหนึ่งมาก่อนบอกให้มาที่บ้านก็เนี่ยพวกเราก็ปาร์ตี้ในทีมนะเอกก็นอน อ๋อเรียกช่างแจ็คลีลิสนะครับเป็นคนสักให้เฮียชัยพี่หน่อยก็เลยเรียกช่างแจ็คมาสัก ใช่ ให้ฮี ผมก็เลยอยากรู้จักด้วยผมว่าเห็นเอกเขาคือสักไปส่วนหนึ่งแล้วตอนนั้นจำไม่ได้แล้วยัง อันนี้มาทีหลัง เออ นี่ที่บ้านนะ ใช่แล้วก็มาทางนี้ด้วยไม่ใช่เหรอเรื่องไง ใช่ครับ เนี่ยไม่ขอ อ๋ ไม่นิด อ ก็เลยมานั่งดูก็วันนั้นก็จัดเนี่ย small party แล้วก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์กันไปดู เฮียนี่นิ้วกัดนิ้วอย่างนี้เลยว่ะฮะร้องกรีดกรารเลยว่ะเฮีย กดออก กรีดออก โอเคเอานี่เรากลับมาตรงนี้อันนี้ก็คือสักที่ฟิจินะครับพี่คือต้องเรียกว่าธุรกิจทุกวันนี้ที่พี่หน่อยทำอยู่ที่บริหารอยู่เป็นธุรกิจที่ใหญ่มากติดอันดับท็อปของประเทศนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียกว่าเป็นการกุศลที่พี่นิดหน่อยทำด้วย คือหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยครับพี่ทีนี้พี่เอาไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเบลนกันยังไงในเรื่องของการใช้ชีวิตของเราด้วย ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะความรักความชอบการท่องเที่ยวทุกอย่างการใช้ชีวิตพี่นิดหน่อยทุกอย่างเนี่ยเราสามารถจะเบลนด้วยกันได้ยังไงอะครับพี่ ก็ผมคิดว่าสุดท้ายในการที่เราจะทำอะไรให้ได้ดีเนี่ยเราก็ต้อง enjoy กับมัน ครับ ใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้อย่างเรื่องงานเลยงานธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันก็ ครับ เป็นอะไรที่เหมือนมันเป็นความรับผิดชอบซึ่งถ่ายทอดกันมาอยู่แล้ว อืม นะครับก็เป็นอะไรที่ผมยอมรับตั้งแต่จำความได้ว่าโอเคคุณก็ต้องเข้าไปบริหารแต่ผมคิดว่าในการทำงานเนี่ยเราwork life balanceของเรามันต้องมีแต่การที่ผมไม่เติบโตที่อเมริกาเนี่ยสังคมมันจะเน้นเรื่องของกีฬานะครับกลับมาก็ทำกิจกรรมเยอะแยะเป็นโค้ชคาราเต้แล้วก็ว่ากันไปนะแข่งขันยิงปืนอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นความสุขของผมขี่ออฟโรดตั้งอายุ 20 กว่านิดๆก็พอไปดำน้ำอ่ะช่วงนั้น ครับ ก็คือเราถือว่าพอดีชีวิตเรามีโอกาสต้องทำก็อย่างที่บอกไอ้จอยมาล่าสุดนี่จริงๆแล้วที่มาคลุกคลีมากเลยเนี่ยปอใช้คำว่าการกุศลเนี่ยจริงๆผมไม่ใช่นะเรื่องของการที่มาช่วยกีฬาคนพิการ ครับผม สำหรับผมคนชอบพูดคนใกล้ตัวผมบอกโหดีนะหน่อยเธอได้บุญเยอะผมไม่ได้มาเพื่อทำบุญเลยนะแต่จากการที่ผมเข้าไปสัมผัสกับเขามา10 กว่าปีแล้วเนี่ยความรู้สึกของนักกีฬาคนพิการเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกับนักกีฬาทั่วไปเราเป็นนักกีฬาทั่วไปโอเคอายุมากแล้วมันก็เริ่มแข่งขันบางอย่างน้อยลงเลยฉะนั้นเราเข้าใจถึงไอ้ความต้องการเขาอดทนอุตสาหะของการฝึกซ้อมใช่ไหมมันฝึกซ้อมกันหนักมากใช่ไหมครับ ครับ ในการผิดหวังเวลาแพ้ อืม แล้วก็โอ้โหสุดยอดดีใจในการชนะนะครับ ครับ เลยเพราะนั้นเราสัมผัสกับเขาเรารู้ว่าก็เลยแบบให้เหมือนคนธรรมดาฉะนั้นที่ผมเข้าไปคลุกคลีเนี่ยผมคิดว่าไปช่วยอะไรก็ได้ที่ทำให้ผลงานเขาประจักษ์ต่อสังคม และเป็นที่ยอมรับของสังคมมากขึ้นเนี่ย ครับ นะเพราะเราพอเราเข้าไปสัมผัสแล้วบอกเขาก็เหมือนคนปกติ ขนาดคุณไม่มีขานั่งวีลแชร์ไปตลอดเลยเนี่ยแต่คุณก็ยังไปฝึกทุกวันเนี่ยพวกนี้ปั่นกลางฝนไปจากอาคารหนึ่งจากที่พักเขาเพื่อไปในกกทเนี่ย ครับ ตากฝนตากคนเดียวแล้วก็บางทีรถวีลแชร์มันก็ต่ำรถก็บังเขาผมก็บอกให้ใครติดอะไรพวกนี้นะแต่เขาพร้อมที่จะสู้ ครับ มันมีเรื่องประทับใจเยอะแยะนะครับคือเป็นอะไรที่แบบสำหรับผมอะแบบเฮ้ยกีฬามันเป็นตัวนำพาให้เขาหนึ่งแสดงศักยภาพเขา ครับ เปิดโลกทัศน์แล้วหน้าที่ของผมหลักๆ ก็คือทำยังไงให้ทั้งความสำเร็จเขาผลงานเขากับความต้องการของเขาเนี่ยมาสู่คนไทยส่วนรวม อืม นะซึ่งผมทำมาตลอดสำหรับผมมองว่าเนี่ยหน้าที่ผม โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะรบกวนพี่หน่อยเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันแบบรวมกันมันกว่าไปกันเป็นแก๊งนี้ สักด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาสักอะไร จริงๆแล้ว
นักกีฬาผมว่าร่วม 50 คนมั้งที่ตอนเนี้ยมีสักรอยสิงห์ โอ้โห จะตรงไหนก็ตามนะอก ฮะ หลังแขนหลากหลายนะครับ ก็เดี๋ยวไปคุยกันต่อนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไปดูกันแล้วไปพูดคุยกับเขา ครับ ตอนนี้พวกเราพร้อมนะฮะ ครับผม ไปเลยครับ ขอบคุณมาก โอเค ลุย ครับไปเรามาถึงบ้านพี่นิดหน่อยกันแล้วนะครับเมื่อกี้ที่พูดคุยกันนะครับที่เนี่ยเป็นที่พี่นิดหน่อยเนี่ยนะฮะสังสรรค์กับบรรดาเพื่อนๆน้องๆรวมกันมันกว่า รวมถึงที่เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เจอคุณอ๋องที่เป็นนักธนูนะครับพาราลิมปิกด้วยก่อนขออนุญาตจับมือนะครับสวัสดีครับคุณอ๋องครับคุณอ๋องแนะนำตัวเองหน่อยครับผม ครับชื่ออ๋องครับฐานชัยเนตรเสรีเป็นกีฬายิงธนูกรรมการทีมชาติไทยครับผม โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับมาร่วมพูดคุยเนี่ยผมทิ้งไมค์ให้กับคุณอ๋องเลยดีกว่านะครับคือเมื่อกี้เนี่ยเราพูดคุยกันนะพี่หน่อยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักกีฬาเนี่ยหลายท่านในทีมเนี่ยที่สักนะฮะสิงห์นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเลยดีกว่าที่ไหนฮะ มีอยู่นี่ฮะเปิดเลยครับผม นี่โอ้โห การแต่ละไม่ไหม้หน่อยฮะ นี่โอ้นี่จุกกรูหว่องเป็นคนสักนะฮะอย่างที่ผมบอกคือตอนนี้ใครจะสักกับจุกกรูหว่องเนี่ยจุกกรูหว่องก็เลิกแล้วเขาตอนนี้เขาไปเป็นศิลปินวาดรูปนะครับพี่หน่อยฮะตอนนี้เขาเลิกสักไปแล้วนะฮะนี่สักใช้เวลานานไหมครับน้อง ก็ครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงสักเร็วนะทำไมเราถึงเลือกสักลายนี้ครับน้อง คือจริงๆผมชอบลายนะลายที่เขาสักๆนะครับ ผม แต่ผมไม่เคยคิดว่าจะสักกับเข้ากับร่างกายผมเลยนะ ไม่เคยคิดเลยเหรอฮะ ใช่ครับ ผมกลัวมันเจ็บครับครั้งแรกในชีวิตผมก็สิงห์นี่แหละสักแรกสักเดียวเลยครับเนี่ย นะฮะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีรอยสักอีกแล้ว ใช่ครับ สักสิงห์เลย คนหัวใจสิงห์อยู่แล้วต้องสักสิงห์ ใช่ครับ เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมาก ครับ อูจะสวยเลยนะโอ้พี่หน่อยครับเป็นไงครับพอนักกีฬาพอเรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมดูแลกันเนี่ยนะครับพี่แล้วพอบรรดาน้องๆนักกีฬาทั้งหลายเนี่ยตัดสินใจจะสักสิงห์ในสิ่งที่เขาแบบไม่เคยคิดจะมีรอยสักมาก่อนเนี่ยเป็นไงครับพี่หน่อยรู้สึกไงบ้างครับผม ก็รู้สึกดีใจนะครับ ครับ จริงๆเราก็เป็นอะไรที่พวกน้องๆเขาเสนอเองนะครับ อืม คือก็มีนักกีฬาที่อย่างของไม่เคยสักมาก่อนกับบางคนก็มีรอยสักกันอยู่แล้ว ครับ นะครับแล้วก็พอเขาบอกว่าเนี่ยสุดท้ายโอ้โหเขาก็อยู่กับสิงห์กันมานาน อืม ช่วยเหลือกันอะไรพวกเนี้ยเขาบอกเขาอยากมีอะไรที่แบบมันติดตัวเขาที่สักเนี่ยเขามีความคิดของเขา ครับ มีครั้งหนึ่งนักวิ่งตาบอดคือสิงห์เนี่ยอย่างทางอ๋องเนี่ยก็คือต้องหันหน้าขวาไปซ้าย เดินทางนี้ใช่ไหมครับ ครับ พอไอ้น้องคนเนี้ยนักกีฬากรีฑาตาบอดเนี่ยเขาบอกไม่ครับเขาต้องสักด้านนี้ แล้วก็ไม่ได้สักหันนี่คือสิงห์ต้องหันหน้าแต่กลับข้าง คือเขามาสักแขนขวา ครับ แต่สิงห์หันมาทางนี้ซึ่งผมเฮ้ยสักทำไมว่ามันไม่ใช่ เออ ขวดบนขวดสิงห์นี่มันไปทางซ้าย ใช่ ไหม ใช่ ก็บอกไม่ครับเพราะเวลาผมวิ่งทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย ครับ คนจะได้เห็นสิ โอ้ งห์ โห นี่หลายคนเลยนะ มีทั้งวีลแชร์ก็สักอย่างงานกรีฑาก็สักพวกที่จะวิ่งไปอย่างเงี้ย ครับพี่ ต่างๆซึ่งแบบผมบอกอันเนี้ยสำหรับผมประทับใจมากว่าเขาไม่ใช่แค่ คือเขาให้ความสำคัญเลยสำหรับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ครับ ก็ซาบซึ้งในสิ่งที่นักกีฬาให้ความสำคัญ เอาล่ะไหนๆมาที่นี่ทั้งทีนี่ผมต้องขออนุญาตให้พี่นิดหน่อยพาเที่ยวห้องนี้หน่อยขอบคุณนะครับพี่หน่อยครับเป็นไงครับพี่หน่อยไหนลองเล่าเลยฮะห้องนี้นี่มันยังไงครับพี่ ความหมายก็คือแมนเคส ครับผม ห้องเกมรูมห้องงาน
ครับ เป็นที่ที่เป็นมุมของผมกันแล้วกันเป็นมุมส่วนตัวนะก็อยากจะโยนทุกอย่างมาอยู่ในนี้ในสิ่งที่หนึ่งเราเก็บสะสมมานะครับช่วงที่โตขึ้นมาจะเล่นพินบอล ครับ จะเล่นพูลใช่ไหม ครับ ซอลพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็อย่างว่าผมเองก็เป็นสาวก Star Wars อะไรพวกเนี้ยนะครับเวนเจอร์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ ครับ คือของพวกนี้ผมชอบอยู่แล้ว ฮะ นะมันเป็นอะไรที่มันผูกมาตั้งแต่เด็กอะผมอ่านคอมิกบุ๊ก ครับ ซูเปอร์แมนแบทแมนไอ้แคปเทนอเมริกาแอนด์แมนเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ ฮะ 4-5 ขวบได้จำความได้สมัยก่อน ฮะ ก็เลยแบบก็ชอบของพวกนี้ก็อ่ะมาแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เป็นที่ที่แบบเพื่อนฝูงบางทีถ้าไม่มีอะไรเลยก็ผมมานั่งทานข้าวหรือว่าครอบครัวมาทานช่วงไหนที่ว่านั่นก็อ่ะเพื่อนฝูงเข้ามาก็มาง่ายๆนะครับอันหนึ่งที่เล่าให้ปอฟังไปก่อนคือนี่บางทีช่วงที่ผมสักแล้วต้องเป็นลายนานๆนะ4-5 ชั่วโมงเนี่ยบางทีอยู่คนเดียวมันเบื่อ ครับ ถ้ากับคนสักอะแบบดูทีวีมันก็แค่นั้นก็เคยจัดปาร์ตี้ที่นี่นะครับก็ ครับ เพื่อนฝูงว่าเรากินเสร็จเราก็นั่งหาเก้าอี้นั่งอยู่แถวเนี้ยพวกกีฬาถ้าเกิดมองส่วนนั้นมันจะเป็นแค่ของผม ครับ ที่เหลือเนี่ยของลูกชาย อ๋อ ลูกชายเขาเคยแข่งรถอยู่ ครับ 5-6 ปี ฮะ เขาก็ติดโพเดียมมาตลอด โอ้ ก็เลยเก็บที่ให้เขาผมเป็นแฟนเพเทรียตอยู่แล้วใช่ไหม นิวอิงแลนด์ เนี่ยแล้วก็ ครับ อันนี้คือตั๋วซูเปอร์โบว์2 อันที่ผมไปดูกับลูกชาย แล้วก็ทั้ง2 อันเพเทรียตชนะเป็นเกมที่สุดยอดแล้ว ครับ ตั๋วนี่ใบหนึ่งเกือบ300,000เนี่ย โอ้โหไม่ทำไมทีมตั้งเยอะแยะทำไมพี่หน่อยชอบนิวอิงแลนด์ฮะ ผมโตขึ้นผมอยู่บอสตัน12-13 โอเคก็คือ อยู่ตั้งแต่สมัยมันไม่เก่งเลย อ่า ป่วยแตกเลยตอน ครั ที่ บ มันเก่งขึ้นมานะครับ มีลายเซ็นของ อันนี้ก็อันนี้ไปประมูลมาตอนนั้นไปที่บอสตันแล้วเขาตั้งประมูลไว้100 กว่าเหรียญเองอันนี้เราจะไม่ผิดนะครับก็เป็นทีมที่เขาชนะในซูเปอร์โบว์ครั้ง ครับพี่ แล้วก็ลายเซ็นอันนี้สั่งจากอเมริกา นี่สั่งมาจากอเมริกาเลย เดี๋ยวกันนะพี่สั่งจากอเมริกาก็คือมันมาชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วก็มาประกอบเองครับ มา พี่ ชิ้นใหญ่ โอ้โหน่าจะมาลำบากอยู่เหมือนกันนะครับพี่ ๆวันนี้ลูกสาวคนที่ 2เขาจบเซนต์มาร์ติน อ่า แล้วโปรเจกต์เขาตอนที่เขาจะต้องจบเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์เขา ทำไมต้องชูนิ้วชี้ด้วยนะครับพี่ สไตล์เขาอยู่แล้ว โอ้โห นั่นเลยนี่คือรอยสักที่ชื่อลูกสาวคนโต อ่า นะครับตันเนี่ย ครับ แต่ว่าผมใช้ฟอนต์ของอังกฤษโบราณมากๆสมั ครั ย บ คิงอาร์เตอร์อะไรพวกนั้น อืม ไปขุดมาแล้วก็ลองมาสะกดเป็นชื่อเขาส่วนนี้ก็คือคนที่วาดคนนี้คนที่ 2ที่นันทยาอันนั้นง่ายๆก็ลูกผมตอนโตๆเจอวัยรุ่นนี่ก็ทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากสักนะผมก็บอกตกลงกันมีข้อตกลง2-3 อย่างเขาเป็นพ่อสักผมไม่ติด ครับ แต่ตอนนั้นบอกผมขอให้อายุ25 ก่อนถึงจะสัก อืม แล้วผมขอ approve ตัวลายสักและสถานที่ที่เราสัก ขอแค่นั้นแต่ไม่ติดเรื่องสัก ครับ เพราะผมคิดว่าอย่างที่เมื่อกี้พูดค้างไว้ผมบอกว่าที่ผมบอกทุกคนเลย เราควรจะสักอะไรที่ติดตัวเราจริงๆนั่นคือพ่อแม่และลูกทั้งลูกสาวคนโตกับคนที่ 2เนี่ยเคยบอกกับฝันคนโตนี่ผมเคยนัดไปถึงมิสการ์ตูนเลยอยู่แล้วจะไปกันเย็นนี้แล้วแล้วมันปอดแหก เอ้าลูกสาวปล่อยแหกเองนะ ตอนนั้นมันจะสักแถวนี้กำลังคิดตอนนั้นผู้หญิงชอบที่สักตรงข้ โอ้ตรง าง นี้ ๆใช่ไหม เลยนะพี่ฮะ แล้วมันปอดแหกไม่เอาแล้วพอแล้วก็เลยหยุดไป ครับพี่ นะคนที่ 2เนี่ยก็เมื่อก่อนนี้ก็อาร์ตมากติดมากเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สักละบอกทุกคนสักหมดแล้วเขาไม่สักละ นี่ตกลงลูกพี่มีใครได้สักไหมครับ ไม่มีเลย ไม่มีมีแต่คุณพ่อใส่อยู่คนเดียว แต่ถ้าเผื่อตอนที่เข้ามาขอ 17-18 เนี่ย ครั แล้ว บ ผมอนุญาตเนี่ยผมมีรอยสักติดกันไปแล้ อ๋ ว อ แต่เราให้เขาคิดนิดหนึ่งอันนี้ได้ขึ้นมาใหม่ อันเดิมพังไปแล้วเล่นจนพังอันนี้มาใหม่ยังไม่ได้เปิดตัวเลยจริงๆแล้วยังไม่ได้มีปาร์ตี้จัด ดูใหม่ ใหม่เอี่ยม มัน เลย มันใหม่จะไม่กล้าเล่นนะ ใช่ พี่ เลยแบบ ดี ไม่ มาก เก่งไม่อยากเล่นนะครับ แล้วก็นี่ก็คือโต๊ะครู โต๊ะ นี่ ใครสั่งมาทำพิเศษ ครับพี่ เป็นตียากมากเพราะลายเลอะตา อ่ะ แต่ก็บอก ตียากใช่ไหมพี่ ยากเลอะเลยเลอะตา ก็วันนี้ต้องขอบพระคุณ โอ้ นะครับพี่หน่อย ครับ มากเลยนะครับที่มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ แล้วก็คือผมมั่นใจนะครับว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเห็นมุมผู้บริหารของพี่นิดหน่อยเนี่ยคือเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็ตามรวมถึงเป็นประมุขของพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะแต่ว่ามุมของไบเกอร์ต่างๆ เรื่องราวของรอยสักเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยแหละหลายคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงนะฮะแล้วก็ผมถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะที่มีโอกาสที่หน่อยมาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องถึงของประเด็นนี้แล้วผมมั่นใจละหลายๆ คนเห็นแล้วก็ต้องมีความรู้สึกโอ้โหผู้บริหารคนนี้สุดยอดจริง
ไม่ใช่แค่บริหารอย่างเดียวไม่ใช่ทำกิจกรรมอย่างพวกเราเห็นว่าเป็นกิจการการกุศลแต่พี่หน่องไม่ใช่นะมันเป็นสิ่งที่เขารักเขาเลยทำมันเขาไม่คิดเลยมันเป็นเรื่องของการกุศลนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณหน่องด้วยนะฮะนี่มาจากพวกเหล็กเลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบ EP นี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้ามีโอกาสอย่างเงี้ยมีโอกาสดีๆอย่างนี้เราก็จะนำสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสแล้วพอสัมผัสปุ๊บเนี่ยก็จะรักในความเป็นตัวตนของบุคคลท่านนี้นะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับนี่ผมว่าหลายๆคนไม่มีโอกาสได้เห็นนะฮะเมื่อกี้คือผมเข้าห้องน้ำนี่ผมตกใจมาดูห้องน้ำนี่โอ้โหการตกแต่งครับนี่เรามาดูห้องน้ำทางด้านของห้องน้ำผู้ชายกันนะฮะนี่ยืนฉี่ตรงนี้เมื่อกี้หันมาที่ตรงนี้โอ้โหยืนมองอยู่ตกใจเลยแล้วก็มีเสื้อกีฬาของนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นอเมริกันฟุตบอลนะครับแล้วก็บาสเกตบอลด้วยตอนนี้ขออนุญาตมาดูห้องน้ำผู้หญิงเขาบอกน่าตกใจกว่าเหมือนกันโอ้โหนี่ห้องน้ำผู้หญิงดูโอ้โหสุดยอดไม่มีโอกาสได้เห็นเลยเฮ้ยเดี๋ยวมาสุดนิดนึงผมบอกเลยเป็นผู้บริหารที่มันมากๆเลยยอด